บ้านนี้ไม่ให้เลี้ยงสัตว์นี่หว่าไต่แมวเลยฮ่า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 สิฉันเจ้าแมวเหมียวใครที่มันบังอาจทำแมวมาต้องตายฮ่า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  We now the way to get it when we saw it daughter เจ้าทำไมมาพูดดีกับข้าเฮ้ยทำไมเจ้าต้องทำแบบนี้ฉันจะแอบดีกว่าเฮ้ยนี่เจ้าหนอนสะพานเฮ้ยมาเดี๋ยวฉันจะฆ่าแกฮ่าแกโดนหลอกแล้วโอ้เจ้าเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยนี่มันหัวใจนี่นะหัวใจของมันเหรอเนี่ยฉันเบฟดีกว่าฮ่ามันโดนในท้องข้าไปแล้วโอ้ยแต่นี่มันอะไรกันเนี่ยฮ่าข้าออกมาได้แล้วจะนอนสะพานโง่เดี๋ยวเจอดิลำแสงอันไม่ชิด